ยอมรับเถอะครับว่าช่วงล่างใน Fortuner Pajero Sport และ Everest เนี่ยเป็นช่วงล่างรถกระบะดัดแปลงซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดครับเพราะมันเป็นช่วงล่างที่ทนทานและแข็งแรงแต่คุณไม่จำเป็นต้องไปทนกับความแข็งแรงของรถพวกนั้นอีกต่อไปแล้วครับผมก็ได้สรุปมาให้แล้วนะครับสำหรับข้อดีและข้อควรระวังของเจ้า CX-8 ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถกด pause แล้วอ่านได้เลยครับส่วนเรื่องราคาถ้าจะเปรียบเทียบกับ PPV อยู่ฝั่งซ้ายถ้าจะเปรียบเทียบกับรถตู้อยู่ฝั่งขวาแต่ CX-8 เนี่ยถือว่าราคาแรงอยู่นะครับและเมื่อพูดถึงเรื่องราคาถ้าคุณอยากขอโปรโมชั่นรถใหม่หรือว่าซื้อรถดีลเลอร์โปรแรงพร้อมขายเนี่ยให้เข้ามาที่ www.carnes.co.th หรือคลิกลิงก์ด้านขวาบนก็ได้เมื่อนานมาแล้วถ้ายังจำกันได้ในเซกเมนต์นี้ Mazda เขามีเจ้า CX-9 ครับแต่ปัญหาของมันก็คือมันเป็นเครื่องยนต์เบนซิน V6 ซึ่งราคาน้ำมัน 95 ในสมัยนั้นเนี่ยลิตรละ40 กว่าบาทมันคงไม่ช่วยยอดขายของเจ้าคันนั้นสักเท่าไหร่แต่เมื่อมามองสภาพตลาดตอนนี้แล้วเนี่ยถ้าคุณอยากได้รถไซส์นี้มี7ที่นั่งและได้ช่วงล่างอิสระ4ล้อมันแทบไม่มีในตลาดเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Mazda เขาก็เลยชุบชีวิตเซกเมนต์นี้ของเขาขึ้นมาอีกครั้งด้วยเจ้า CX-8ส่วนเรื่องหน้าตาเนี่ยผมว่ามันก็ดูเหมือน Mazda เจนที่แล้วคือมันไม่ดูมีอะไรพิเศษหรือเตะตาเหมือนดีไซน์แบบ All New ใน Mazda 3ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ปรับสูงต่ำและเปิดปิดออโต้มาเป็นมาตรฐานในทุกคันแต่ที่จะได้เท่ากันทุกตัวเลยเนี่ยก็คือล้อแม็กขนาด19นิ้วครับแต่ไฟหน้า Adaptive LED เนี่ยจะได้เฉพาะในตัวท็อปนะครับส่วนมุมด้านข้างก็ดูใหญ่บึกบึนดีเหมือนกันนะครับแต่จะขอเรียกมันว่าเป็น Mid Size SUV ดีกว่าและไฟท้าย LED ก็จะได้มาทุกรุ่นยกเว้นรุ่นเริ่มต้นปลายท่อไอเสียโครเมียมออกคู่ครับ Precious Moment for All ก็คือ Copy ของ Mazda CX-8 คันนี้ครับแปลเป็นไทยง่ายๆเลยก็คือช่วงเวลาที่ล้ำค่าของทุกคนช่วงเวลาที่ล้ำค่าอย่างเช่นที่พักแขนถ้าคุณสูงไม่ถึง180เนี่ยจะไม่ได้พักแขนเพราะว่ามันถอยมาไกลเกินช่วงเวลาล้ำค่าอย่างเช่นเวลาคุณถอยรถเนี่ยคุณต้องเพ่งมองจอขนาดเดียวกับ Mazda 2ช่วงเวลาล้ำค่าอีกอย่างเช่นเวลาคุณต้องเปิดไฟและมันเปรี้ยงออกมาแสบตาในตอนกลางคืนช่วงเวลาที่ล้ำค่าอย่างเช่นเวลาที่คุณต้องปรับเบาะด้วยแรงมือช่วงเวลาที่ล้ำค่าอีกอย่างเช่นการที่ถ้าคุณนั่งแถว3เนี่ยแอร์จะเป่าผ่านจากเท้าคุณขึ้นมาเหม็นแต่ก็แซวกันไปเยอะแล้วนะครับช่วงเวลาที่ล้ำค่าจริงๆในคันนี้เนี่ยก็มีอยู่เยอะเหมือนกันการตกแต่งภายในเนี่ยก็คือเป็นไปตามมาตรฐานที่ดีอยู่แล้วของ Mazda เลยครับดูจากจอกึ่งอนาล็อกดิจิตอลตัวข้างหน้าผมเนี่ยก็อ่านง่ายใช้งานง่ายจอตัวกลาง Infotainment เนี่ยถึงแม้ผมจะบ่นไปว่ามันจะเล็กไปนิดนึงแต่เรื่องความลื่นไหลการใช้งานเนี่ยแทบไม่มีปัญหาเลยอาจจะมีปัญหาเรื่องฟอนต์นิดหน่อยทีนี้การตกแต่งวัสดุภายในเนี่ยก็ดีเหมือนกันครับทั้งคันที่ผมจับก็จะเจอแต่หนังแถมยังมีการประดับด้วยชิ้นงานไม้ชิ้นงานเหล็กโครเมียมอะไรอย่างนี้ทำให้ดูหรูหรามากๆแต่ความพรีเมียมยังไม่จบแค่นี้และหนังที่หุ้มเบาะในนี้เนี่ยก็ไม่ใช่หนังธรรมดานะครับมันเป็นหนังนับป้าซึ่งถ้าเวลาสัมผัสแล้วเนี่ยผมว่ารู้สึกดีที่สุดในประเภทเบาะหนังรถยนต์เลยเพราะมันทั้งนุ่มและก็เนียนมากๆซึ่งถ้าใครเคยใช้เบนซ์เนี่ยก็จะคุ้นๆกันอยู่ในเบนซ์ตัวท็อปนะครับแต่ว่าของ Mazda เนี่ยเขาให้มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับเบนซ์และรถคันนี้ก็ไม่ได้ใหญ่แค่แต่ภายนอกเหมือนพวก รถกระบะดัดแปลงเพราะความกว้างใหญ่ของคันนี้เนี่ยมันตามเข้ามาในห้องโดยสารจริงๆครับ
ดูจากคอนโซลกลางครับที่ใหญ่มากๆผมสามารถเอาคอมพิวเตอร์ทั้งเครื่องเนี่ยวางทับไปได้พอดีเด๊ะๆเลยครับประตูถือว่าเปิดออกกว้างและมันจะเชิดขึ้นนิดหน่อยทำให้เข้าออกตัวรถสะดวกครับก็คงเป็นรถที่คนขับอยากนั่งนะครับสำหรับคันนี้เพราะว่าในตัวท็อปเนี่ยเราได้เป็นกัปตันซีทข้างหลังด้วยเนี่ยครับมีคอนโซลกลางที่พักแขนเนี่ยก็นิ่มฟูมากๆทั้ง2ด้านนะครับผมเปิดเข้ามาข้างในเนี่ยเราก็เจอที่เก็บของที่ใหญ่มากๆและด้านในเราก็มี USB ให้2ช่องด้วยและอีกอย่างนะครับที่แถมมาในตัวท็อปเนี่ยก็จะเป็นม่านบังแดดแบบใช้มือที่วางแก้วมีเขี้ยวล็อกถาดเก็บของด้านหน้าเนี่ยจะไม่ใหญ่มากนะครับด้านบนเรามีที่เก็บแว่นให้กระจกเนี่ยก็ออโต้ทั้ง4บานนะครับและด้านหลังเราก็สามารถปรับแอร์ได้ด้วยช่องใส่ของเนี่ยก็แบ่งเป็น2ชั้นน่าใช้งานมากๆเลยครับคงไม่ต้องอวยกันแล้วว่ามันใหญ่ขนาดไหนส่วนจะเอามาทดแทนเอาผ่านหรือเวลไฟได้ไหมเนี่ยก็อยู่ที่วิจารณญาณของท่านผู้ชมเลยครับแต่ผมบอกไว้เลยว่าพื้นที่ขนาดนี้เนี่ยไม่ได้เอามาให้แค่น้องหมาหรือน้องแมวนั่งได้อย่างเดียวนะครับผู้ชายโตเต็มวัยอย่างผมเนี่ยก็สามารถนั่งได้ไม่มีปัญหาเหมือนกันแค่ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะไม่ได้ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วผมว่าในตัวท็อปเนี่ยก็ไม่ได้เตะเปิดด้วยเหมือนกันครับแล้วจะเข้ามานอนในนี้ทำไมไม่รู้เหมือนกันเห็นในเว็บ Mazda เขาโชว์ปู่นอนกับหลานก็ทางทีมงานบอกให้ทำเขาบอกว่ามันน่ารักดีออกไปจะรีวิวรถต่อก็อย่างที่ว่าไปนะครับที่เก็บของเจ้าคันนี้เนี่ยใหญ่มากๆเพราะสามารถพับได้ถึงเบาะแถว2เลยแต่ว่าที่ต้องระวังเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้ฮะการที่เบาะข้างหลังเป็นชิ้นหนังเหมือนกันเนี่ยถ้าคุณเก็บสัมภาระหนักๆหรือวางอะไรทับไว้นานๆเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายที่เนื้อหนังได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะวางอะไรบ่อยๆเนี่ยผมแนะนำให้เคลือบอะไรแข็งๆไว้นะครับผมอย่างที่พูดไปนะครับว่ามันเป็นรถที่คนขับอยากนั่งแต่ถ้าคุณไม่ได้นั่งมันก็ไม่เป็นไรครับเพราะคันนี้เนี่ยมีช่วงล่างอิสระ4ล้อที่ด้านหลังเป็นมัลติลิงค์แต่แง่อยู่แล้วล่ะครับไม่ใช่รถซีดานมันคงไม่นิ่งเท่ารถพวกนั้นอยู่แล้วแต่ผมรับประกันให้เลยว่านิ่มและมั่นใจกว่าช่วงล่างรถ PPV แน่นอนครับและปัญหาที่ผมเจอเวลาไปนั่งหลังรถ PPV เนี่ยคือถ้าเกิดเจอถนนที่เลี้ยวโค้งเยอะๆหรือว่าเป็นหลุมอุกกาบาตเนี่ยนั่งไปเรื่อยๆเวียนหัวแน่นอนครับแต่ว่าใน CX-8 คันนี้เนี่ยได้ช่วงล่างอิสระ4ล้อปัญหาพวกนั้นเนี่ยลดน้อยลงไปเยอะมากๆแล้วเอาเครื่องอะไรดีล่ะเพราะคันนี้ไม่ได้กักออปชั่นในเครื่องเบนซินซะด้วยแต่ถ้าคุณเป็นประเภทที่อดใจที่จะแซงรถคันหน้าไม่ได้เนี่ยผมแนะนำซื้อดีเซลไปเลยครับไม่ต้องถามแต่ว่าคุณถ้าเป็นประเภทขับรถสัญจรธรรมดาทั่วไปตัวเบนซินก็เอาอยู่แล้วและถูกกว่าตัวดีเซลเริ่มต้นถึง 200,000 บาทหรือคุณลองมองแบบนี้ก็ได้ครับและถ้าเอาส่วนต่าง 200,000 เนี่ยไปเติมน้ำมัน E20 คุณก็จะเติมน้ำมัน E20 ได้ 8,600 ลิตรนะครับก็คิดง่ายๆก็คือวิ่งเกือบ 100,000 โลฟรีๆมันก็ไม่ได้แย่เกินไปนะครับแต่ในสภาวะฝนตกหนักๆถนนลื่นๆคุณก็สามารถพาครอบครัวกลับบ้านได้มั่นใจมากขึ้นครับเพราะคันนี้ในตัว Top XDL เนี่ยมีระบบขับเคลื่อน4ล้อที่คอมพิวเตอร์เนี่ยเขาจะคำนวณและกระจายแรงไปล้อหน้าหรือล้อหลังรถเนี่ยจะได้ทรงตัวดีที่สุดนะครับแต่ผมแนะนำว่าอย่าเอาคันนี้ไปลงบ่อโคลนเลยครับเพราะระบบขับ4ตัวนี้เนี่ยไม่เหมาะกับการเอาไปออฟโรดแน่นอนครับเพราะว่ามันไม่มีเกียร์ low rangeไม่มีดิฟล็อกและกินน้ำมันขึ้นเยอะพอสมควรแต่การพาครอบครัวเดินทางไกลคันนี้ก็ดีเยี่ยมครับการเก็บเสียงในนี้เนี่ยก็ทำได้โอเคนะครับและในตัว Top XDL เนี่ยเขาก็มีชุดเครื่องเสียง Bose 10 ลำโพงซึ่งเสียงดีมากๆมาให้ด้วยแต่ว่าคันนี้เนี่ยจะไม่มีจอทีวีเหมือนพวก PPV หรือ MPV เขานะครับซึ่งผมก็ไม่รู้สึกมีปัญหาอะไรเพราะว่าถ้าดู Carnage เนี่ยดูในจอ iPhone ดูในจอ iPad เนี่ยมันชัดกว่าจอทีวีในรถพวกนั้นเยอะมากๆและคันนี้ก็ถือว่าระบบเรดาร์มาครบ Adaptive Cruise Control ระบบจะเร่งเบรกตามรถคันหน้าให้แต่ว่ามันจะตัดตอนความเร็วต่ำกว่า30 Lane Keep Assist ระบบจะช่วยแต่งพวงมาลัยให้อยู่ในเลน Blind Spot Assist เตือนเวลามีรถอยู่ในมุมบอดและกล้อง360องศาพร้อม Rear Cross Traffic Alert นะครับเรื่องความปลอดภัยก็สบายใจหายห่วงแน่นอนครับเพราะว่า CX-8 ได้เรตติ้ง Australian NCAP ถึง5 ดาว
แต่ปัญหาหลักๆของคันนี้ก็คือเรื่องเรดาร์ครับ ข้อจำกัดในการใช้งานเยอะพอสมควร แต่ Mazda ก็ใจดีหน่อยใส่ Adaptive Cruise มาให้ตั้งแต่ตัว SP จุดเด่นของคันนี้ก็คือช่วงล่างที่ดีเยี่ยม ขับสบาย มั่นใจ ผู้โดยสารนั่งหลังทางไกลไม่เวียนหัว ภายในของเขาวัสดุหรูหราสมราคาและน่าใช้งาน และถ้าอยากให้คุณพ่อคุณแม่แฟนคุณปลื้มเนี่ย เอาตัวท็อปที่มีกัปตันซีทให้เขานั่งครับ รับรองได้อัปเกรดเป็นลูกเขยแน่นอน และที่ควรปรับปรุงก็คือแอร์แถว 3 ครับ ควรย้ายตำแหน่งและมันก็ควรเย็นกว่านี้ด้วย 2 ล้านเนี่ยมันแพงไปว่ะ คิดดูดีๆนะเว้ย มันได้ Volvo XC40 Audi Q3 ไม่ก็ Benz GLA เอาไปรับสาวเท่กว่าตั้งเยอะ คือถ้าเกิดว่าจะมองว่าเม็ดเงินเท่านี้ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย คุณก็ได้คำตอบแบบนั้นแหละ แต่ถ้ามีโจทย์การใช้งานอยู่แล้วค่อยมาเลือกซื้อรถ ราคานี้รถฝรั่งมันได้คันจิ๋วเดียว มันไม่ได้ไซส์นี้ เพราะฉะนั้นรถคันนี้เนี่ยตอบโจทย์ของมันได้ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าจะขนคนสบายๆ ทำไมไม่เอารถตู้ VIP แบบ Majesty ไปเลยล่ะ ว่ะ ขอขอบคุณ Mazda ชอเอราวัณที่สนับสนุน Mazda CX-8 ให้เรารีวิวในวันนี้ ถ้าใครชอบกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าไม่ชอบบอกเราได้ว่าทำไม และที่สำคัญที่สุดเลยอย่าลืม subscribe นะครับ จะได้รับข่าวสารจากเราเพิ่มเติม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ